นำตัวกันก่อน ผมชื่อเด็กชายธนชัยยืนดำผมชื่อเด็กชายธีรพัฒน์จันทยาผมชื่อเด็กชายธีรพัฒน์สมานเฉยผมชื่อเด็กชายรัตชัยสืบเพ่งครับผมชื่อเด็กชายวันพลอินดีผมชื่อเด็กชายสตาฟังมั่นครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอผลงานการวาดภาพด้วยโปรแกรมอะไรตอบพร้อมกันดังๆเพนมาดูซิว่าเราวาดหัวข้ออะไรคะหัวข้ออะไรตอบพร้อมกันดังๆทะเลแสนสวยบรรยายให้ครูฟังหน่อยว่าภาพที่เราวาดเนี่ยเป็นยังไงลึกก่อน มีลึกกับบีมมาโกเจดีไซน์มาดูปูดูต้นไม้และปลาเล่นน้ำด้วยกันเห็นนกอยู่ตรงก้อนหิน ค่ะบีมบ้างเนาะบีมเป็นยังไงภาพนี้ของบีมผมกับลึกกำลังผมกับลึกเห็นปูครับผมกับลึกไปเล่นทะเลเห็นต้นไม้ต้นอะไรลูกเห็นมีผลด้วยกับต้นอะไรคะต้นอะไรต้นส้มต่อไปเอาสั้นๆเวลาเรามีน้อยเพราะหลายคนของน้องโอเป็นยังไงคะมีตั้ง3คนกลุ่มนี้มีตั้ง3คนใครบ้างกับบีมาเล่นทะเลค่ะมาเล่นอะไรที่ทะเลบ้างเล่าให้ครูฟังหน่อยสิมาเล่นน้ำสร้างปราสาททรายสนุกไหมลูกสนุกครับของฟุกบ้านไหนฟุกเป็นยังไง3คนนี้ใครผมกับเมฆกับฟุกมาทำอะไรที่สร้างปราสาททรายมาสร้างปราสาททรายได้เล่นน้ำทะเลไหมได้ลงไหมลูกลงเค็มไหมน้ำทะเลเค็มไหมไม่เค็มหรือหวานทะเลที่ไหนเนาะหวานขนาดนี้ถัดมาที่น้องเมฆผมกับฟุกมาเล่นน้ำผมกับฟุกมาเล่นน้ำมาดูปลาดาวปลาหมึกมาดูปูได้จับปลาหมึกมาทำอาหารกินไหมทำครับทำด้วยเอามาทำอะไรกินปลาหมึกย่างครับปลาหมึกย่างอร่อยไหมลูกอร่อยครับใครเป็นคนทำผมเป็นผู้โค้กครับโค้กทำงั้นมาฟังโค้กหน่อยไหนโค้กไหนเอาปลาหมึกมาย่างกินหรอครับใครเป็นคนก่อไฟให้ผมครับก่อเองเลยเล่าต่อปลาหมึกเป็นไงกินแล้วอร่อยไหมอร่อยครับบอกแล้วทำอะไรอีกผมไปจับปลาดาวมาปิ้งจับปลาดาวมาปิ้งด้วยเล่าต่อเป็นยังไงคะเป็นมันไม่ได้กินมันนั่งกินครับนั่งกินกับใคร2 คนแม่ครับหรอเก่งมากๆเลยเนาะทำอาหารกินเองเป็นด้วยแล้วค่อยกลับบ้านไปแล้วแล้วก็กลับบ้านกันครับจบการนำเสนอเพียงเท่านี้เนาะทำยังไงก่อนคะสวัสดีค่ะแนะนำตัวกันหน่อยหนูชื่อเด็กหญิงวิชยาพรกายาค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกาญจนิตเผ่าดงผมชื่อเด็กชายปีนาทรัพย์มากครับผมชื่อเด็กชายวิชัยอินดีครับผมชื่อเด็กชายกัตภพภูมิดองครับผมชื่อเด็กชายพิชัยงามล้ำครับวันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอผลงานด้วยโปรแกรมอะไรคะเพนค่ะโปรแกรมเพนนะคะเราวาดภาพหัวข้ออะไรเอ่ยทะเลแสนสวยค่ะทะเลแสนสวยนะคะขอดูที่คนนี้เลยบรรยายภาพของเราให้ครูฟังหน่อยหนูทำอะไรบ้างในภาพนี้หนูมาดูปลาใครมาดูปลาคะ
มีใครมาดูปลา โอเอ อ๋ออ้อแอกับใครมี2 คนน่ะคุณครูเห็น2 คน โอเอกับลูกค่ะ อ๋ออ้อแอกับหนูมาดูปลาของอุ๋ยเป็นยังไงคะของอุ๋ยเป็นยังไงของอุ๋ยเป็นยังไง จะดูมุกกับเจโบมาดูปลาดาว อ๋อกลุ่มนี้ก็พากันมาทะเลเหมือนกันเหรอมาดูปลาดาวของแชมป์เป็นยังไงคะของแชมป์ทำไงอุ้ยมีปราสาทด้วยใช่ปราสาทไหม บ่ได้หา ใช่ไหม คนนี้ชื่อคอยมา อ๋อฟอยเหรอฟอยมาทำอะไร มาเล่นน้ำ มาเล่นน้ำให้เติ้ลบรรยายดีกว่าลองเติ้ลบรรยายดูสิ มีคนชื่อคอยจะมาก่อปราสาททราย อ๋อ แล้วก็มีไก่เดินมาจากหลังต้นมะพร้าวแล้วเขาจะไปดูปลาเขาก็เดินไปดูแล้วเขาก็เห็นปู อืม ปูมันกำลังจะขึ้นทะเลแต่มันขึ้นไม่ได้ขึ้นมันแรง โอ้ขึ้นมันแรงเลยใช่ไหม ครับ อ๋อเยี่ยมมากเลยคนนี้บรรยายภาพได้ดีมากเลยจินตนาการดีมากมาดูของเจโบหน่อย มีเจโบ ไหนเป็นยังไง มีเจโบกับอุ๋ยมาทะเล อ๋อ มาดูปู ค่ะ มาดูต้นมะพร้าว อ๋อต้นมะพร้าวเยอะเลยเนาะลูก มา ได้เก็บมากินไหมต้นมะ มา พร้าว เก็บส้มกิน อ๋อเก็บส้มกิน มาดูปลาดาว อ่า แล้วก็มาดูปลา ค่ะจบย่าง จบแล้วค่ะ จบแล้วอ้อแอสุดท้ายแล้วอ้อแอเป็นยังไงบ้างคะ มีโอเอกับแตง มาทำอะไร มาเล่นน้ำทะเล น้ำทะเลเป็นยังไงลึกไหมลูกกว้างไหมกว้างไหมลึกไหม กว้าง อ๋อ ลึกด้วย ลึกด้วยว่ายน้ำเป็นไหม เป็น อ๋อเป็นแล้วเป็นไงต่อ มีปูมันจะลงทะเล ปูอยู่บนชายหาดเยอะมากเลยโอ้โหได้เก็บมะพร้าวกินไหมลูก เก็บ อ๋อเก็บเหรอครับเป็นยังไงมีเล่าอีกไหมไม่มีแล้วเก่งมากเลยการนำเสนอวันแรกเนาะอายหน่อย แต่ก็เก่งสวัสดีค่ะก่อน สวัสดี